ท่ามกลางปราสาทของนับร้อยแห่งในเมืองไทยมีปราสาทอยู่แห่งหนึ่งค่ะที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดไม่ได้ดังที่สุดแต่กลับซ่อนเรื่องราวที่อาจจะเศร้าและสะเทือนใจที่สุดเอาไว้เรื่องที่ไม่ได้ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์แต่ถูกเล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่นนี่คือเรื่องราวของคำทำนายความรักและคำสาปตำนานรักต้องห้ามแห่งปราสาทตาควายที่น้อยคนนักจะเคยได้ยินและวันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปนักพันปีเพื่อเปิดตำนานบทนี้ด้วยกันก่อนจะไปถึงเรื่องราวความรักเรามาทำความรู้จักปราสาทแห่งนี้กันก่อนนะคะปราสาทตาควายตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวลึกเข้าไปในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์บนเทือกเขาพนมดงรักซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นไทยกับกัมพูชาจากหลักฐานของกรมศิลปากรปราสาทตาควายเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายสร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะสถาปัตยกรรมของที่นี่ชี้ว่าน่าจะสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16-18 ในยุครุ่งเรืองของอาณาจักรขอมตัวปราสาทก่อด้วยหินทรายและศิลาแรงแผนผังเป็นรูปกากบาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออกตามความเชื่อเรื่องจักรวาลและแม้ว่าโครงสร้างจะยังดูแข็งแรงสมบูรณ์แต่สิ่งที่แปลกมากคือที่นี่กลับไม่มีลวดลายแกะสลักสวยงามเหมือนปราสาทอื่นในยุคเดียวกันเลยราวกับว่าการก่อสร้างถูกสั่งให้หยุดแบบกระทันหันข้างในห้องศักดิ์สิทธิ์ที่สุดยังมีแท่งหินธรรมชาติที่ดูคล้ายศิวลึงตั้งอยู่ซึ่งเป็นหัวใจของเทวสถานแห่งนี้ส่วนชื่อปราสาทตาควายนั้นจริงๆแล้วมาจากชื่อช่องเขาในบริเวณนั้นซึ่งคำว่าควายในภาษาเขมรหมายถึงการกวักเรียกไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์หรือบุคคลในตำนานแต่อย่างใดนั่นคือสิ่งที่นักโบราณคดีบอกเราแต่เรื่องเล่าของชาวบ้านกลับมีอีกมิติหนึ่งซ้อนทับอยู่เป็นเรื่องที่พยายามจะอธิบายว่าทำไมปราสาทแห่งนี้ถึงสร้างไม่เสร็จเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับสงครามหรือเทพเจ้าแต่เกี่ยวกับหัวใจสองดวงที่แตกสลายตำนานเล่าว่านานมาแล้วในยุคที่อาณาจักรขอมยังยิ่งใหญ่ที่หมู่บ้านชายขอบแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อตาควายเขาไม่ใช่คนมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นแค่คนธรรมดาแต่มีร่างกายกำยำแข็งแรงจากการทำงานหนักและมีหัวใจที่ซื่อสัตย์แล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็นำพาขบวนเสด็จของเจ้าหญิงสูงศักดิ์นามว่ามาลัยผ่านมายังหมู่บ้านของเขาว่ากันว่าเจ้าหญิงนั้นงดงามราวนางฟ้าเดินดินและในวินาทีที่สายตาของทั้งสองสบกันโลกก็หยุดหมุนความรักได้เกิดขึ้นในใจของคนสองคนที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวแน่นอนว่าความรักของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ในยุคสมัยนั้นแต่ยิ่งมีกำแพงขวางกั้นหัวใจก็ยิ่งโหยหาทั้งสองแอบนัดพบกันที่ชะงอนผาบนยอดเขาพนมดงรักที่ไม่มีใครเห็นไม่มีชนชั้นมีเพียงหัวใจสองดวงที่หลอมรวมเป็นหนึ่งแต่ความลับไม่มีในโลกเมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงพระกันของกษัตริย์ผู้เป็นพ่อการที่เจ้าหญิงไปรักกับชายสามัญชนถือเป็นเรื่องน่าอัปยศอย่างยิ่งทหารหลวงจึงถูกส่งมาจับตัวตาควายและพรากเจ้าหญิงกลับวังเมื่อตาควายถูกนำตัวไปลงโทษเขากลับไม่กลัวแต่กลับทูลขอโอกาสเพื่อพิสูจน์รักแท้ที่มีต่อเจ้าหญิงตอนนั้นเองที่ปุโรหิตหลวงได้กราบทูลถึงคำทำนายโบราณที่เคยมีผู้กล่าวไว้ว่าเมื่อใดที่เลือดแห่งรักบริสุทธิ์หลั่งรินบนยอดเขาพนมดงรักหินผาจะกลายเป็นอนุสรณ์รักนิรันดร์พระราชาจึงยื่นคำขาดที่เป็นบททดสอบสุดโหดโดยสั่งให้ตาควายไปสร้างปราสาทหินบนยอดเขาที่เขาเคยใช้พลอดรักกับเจ้าหญิงให้เสร็จภายในคืนเดียวหากทำสำเร็จจะยอมจัดพิธีอภิเษกให้แต่ถ้าไม่ก็มีแต่ความตายตาควายรับคำท้านั้นทันทีเขาใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีทุบหินลากหินและเรียงหินขึ้นเป็นปราสาทด้วยความมุ่งมั่นแต่ในขณะเดียวกันตำนานพื้นบ้านบางสายก็เล่าว่าที่แห่งนั้นเป็นดินแดนต้องคำสาปมีวิญญาณร้ายและเปลวไฟประหลาดลอยวนในคืนจันทร์ดับทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าการกระทำของตาควายได้ไปปลุกคำสาปให้ตื่นขึ้นเวลาผ่านไปจนถึงคืนสุดท้ายก่อนการพิพากษาปราสาทใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่หินก้อนสุดท้ายบนยอดปรางเท่านั้น
แต่ร่างกายของตาควายก็มาถึงขีดจำกัดและในจังหวะที่เขากำลังจะยกหินก้อนสุดท้ายขึ้นพายุฝนก็โหมกระหน่ำร่างที่อ่อนล้าของเขาลื่นถลายและร่วงลงมากระแทกกับพื้นหินเบื้องล่างเลือดสีแดงสดไหลนองเหมือนกับในคำทำนายไม่มีผิดเมื่อเจ้าหญิงมาลัยทราบข่าวหัวใจของนางก็แหลกสลายนางหนีออกจากวังมายังปราสาทและเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของคนรักนางก็ได้ใช้กฤษปลิดชีพตัวเองตายตามไปอยู่เคียงข้างเขาในที่สุดวิญญาณของทั้งสองก็ได้ครองรักกันชั่วนิรันดร์จากโศกนาฏกรรมในวันนั้นปราสาทหินที่สร้างไม่เสร็จแห่งนี้จึงกลายเป็นอนุสรณ์ของความรักที่ไม่สมหวังชาวบ้านจึงเรียกขานปราสาทแห่งนี้ว่าปราสาทตาควายเพื่อเป็นเกียรติแก่ความรักของเขายอดปราสาทที่เว้นว่างไว้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำสัญญาที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันชาวบ้านเชื่อกันว่าวิญญาณของตาควายและเจ้าหญิงมาลัยยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่บางคนเล่าว่าในคืนที่เงียบสงัดอาจได้ยินเสียงลมพัดผ่านช่องหินคล้ายเสียงสะอื้นหรือในคืนวันเพ็ญหากแสงจันทร์สาดส่องลงบนกำแพงอาจเห็นเงาตะคุ่มคล้ายชายหญิงโอบกอดกันราวกับว่าทั้งสองยังคงมอบความรักให้แก่กันณอนุสรณ์สถานแห่งนี้จนถึงวันนี้ปราสาทตาควายยังคงตั้งอยู่อย่างเงียบๆเป็นทั้งโบราณสถานทางประวัติศาสตร์และอนุสรณ์แห่งตำนานรักในความเชื่อของชาวบ้านความจริงที่ว่าปราสาทแห่งนี้สร้างไม่เสร็จยิ่งทำให้เรื่องเล่านี้ดูสมจริงและจับใจผู้คนมากขึ้นแล้วคุณล่ะคะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงนิทานที่แต่งขึ้นเพื่ออธิบายความไม่สมบูรณ์ของปราสาทหรือมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ความรักของคนธรรมดาจะยิ่งใหญ่พอที่จะถูกจารึกไว้ในก้อนหินได้จริงหรืออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อปัญญานำทางชีวิตให้แก่กันต่อไปนะคะ